ก็นึกถึงแกงป่าปลาดุกครับนักกอล์ฟอาชีพคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จวงการกอล์ฟอาชีพไทยบุคคลที่สร้างประวัติศาสตร์และเป็นจุดริเริ่มทำให้เรามีความอยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพสุดยอดเคารพและรักพี่ชูมากจะเสียสละเพื่อสร้างนักกอล์ฟรุ่นใหม่ๆตลอดเวลาครับสุดยอดครับบุญชูเรืองกิจทัวร์นาเมนต์นี้คุ้มค่าจริงๆครับที่ได้มาแข่งครับเริ่มต้นกอล์ฟที่ทำให้ประเทศไทยไปได้ไกลพี่บุญชูทำตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าทุกคนสามารถสำเร็จได้ครับถ้าต้องมุ่งมั่นこのような試合をまた続けていただけるとありがたいですป๋าบุญชูนะครับก็ต้องนึกถึงความบันเทิงความสนุกสนานนะครับพี่ชูนี่แหละคอยดูแลน้องๆทั้งหลายให้มีความสุขนะฮะมีรอยยิ้มมีอะไรทั้งหลายทั้งปวงผมเล่นกอล์ฟแต่ม.1 ก็เห็นโปรบุญชูเป็นไอดอลเลยนะท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่ะคอยดูแลน้องๆเก็บโต๊ะหมดอ่ะพี่ชายพ่อเพื่อนลุงที่เคารพที่สุดครับCVN อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเน็ตเวิร์กบอร์ดแคสต์สตรีมมิ่งอุปกรณ์ระบบรักษาความปลอดภัยติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ซอฟต์แวร์ CVN Communication 130 Sport Complex สนามฟุตบอลหญ้าเทียมกอล์ฟซิมูเลเตอร์ฟิตเนสห้องอาหารลาดพร้าว130